การปฏิบัตินะให้เราคอยรู้ทันความปรุงแต่งเอาไว้จิตเราปรุงแต่งตลอดเวลาปรุงสุขปรุงทุกข์ปรุงดีปรุงชั่วถ้าเราไม่รู้เท่าทันความปรุงแต่งก็ครอบงำจิตใจเรามันปรุงสุขขึ้นมาเราก็หลงระเริงปรุงทุกข์ขึ้นมาเราก็กลุ้มอกกลุ้มใจเสียอกเสียใจปรุงกุศลคนมันไม่มีสติปัญญาพอจิตปรุงดีขึ้นมาหลงดีก็ทุกข์อย่างคนดีที่จิตปรุงชั่วนี่ร้ายที่สุดมันปรุงโลภขึ้นมาเราไม่เห็นปรุงทิฏฐิขึ้นมาไม่เห็นปรุงโกรธปรุงหลงเพราะเราไม่รู้ทันความปรุงแต่งที่เกิดขึ้นในใจเราความปรุงแต่งก็จะมีอำนาจเหนือจิตใจมีความสุขเราก็เพลิดเพลินหลงระเริงไปมีความทุกข์เราก็เศร้าโศกเสียอกเสียใจมีกุศลเกิดขึ้นมามัวเมาเคยได้ยินไหมพวกบ้าบุญหลงบุญมากๆมันก็ขวางปัญญาเหมือนกันนะหลวงพ่อเห็นจำนวนมากเลยพวกเราตะเวนไหว้พระ9 วัดอะไรเงี้ยไม่ถึงพระสักวัดหนึ่งก็ไหว้ไปงั้นเลยที่ไม่ได้ไหว้พระนะเข้าไปไหว้เทวรูปไหว้รูปปั้นต่างๆไหว้ต่อไม้ก็ไหว้มันหมดอ่ะอันนั้นโมหะนะหลงไม่รู้เหตุผลนั่นจุดสำคัญนะเราจะต้องคอยรู้เท่าทันความปรุงแต่งที่เกิดขึ้นในจิตใจเรามันไม่ยากหรอกนะอย่างขณะนี้ใจเราสุขหรือใจเราทุกข์เนี่ยมันยากไหมที่จะรู้ นี่ส่วนใหญ่พอมีความสุข มันก็เผลอเพลินมีความทุกข์ก็มาแต่เศร้าโศกหดหู่ท้อแท้แทนที่มีความสุขก็รู้ว่ามีความสุขเห็นว่าความสุขเป็นของที่แปลกปลอมผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านออกไปความทุกข์เกิดขึ้นมานะก็ไม่ต้องไปหดหู่ท้อแท้ก็เห็นว่าความทุกข์ทั้งหลายผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเหมือนกันหมดนะจะสุขหรือจะทุกข์ก็คือมาแล้วก็ไปกุศลหรืออกุศลก็เหมือนกันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปงั้นเราไปยึดกุศลอยากได้อันนี้ก็หลงผิดแล้วเห็นอกุศลเกลียดชังอันนี้ก็หลงผิดแล้วให้รู้ทันความปรุงแต่งไปอะไรก็ได้ที่มันปรุงขึ้นมามันมีทั้งวันนะถ้าเราไม่เห็นนะมันจะครอบงำใจเราแล้วใจเราก็จะดิ้นไปตามอำนาจของความปรุงแต่งอย่างมันปรุงสุขขึ้นมาเราก็จะดิ้นชอบอกชอบใจ อยากให้มันอยู่นานๆความสุขหายไปนั้นก็เศร้าโศกเสียใจอยากให้มันกลับมาอย่างบางคนมีแฟนทิ้งก็เศร้าโศกเสียใจอยากให้แฟนกลับมาถ้ามันยังไม่ตายมันอาจจะกลับมานะบางคนมันจากแล้วตายจากกันนะไม่อยากให้เขาตายอยากให้คืนกลับมาพอกลางคืนพอหมาหอนกลัวนะไปที่ชอบเถอะรักกันจะตายนะสุดท้ายบอกให้ไปที่ชอบเมื่อก่อนหลวงพ่อยังเคยนึกนะว่าถ้าเราตายใครมาบอกว่าให้เราไปที่ชอบนะเราจะบอกเราชอบตรงนี้แหละ
จะอยู่ตรงนี้แหละเอาให้เข็ดเลยถ้าเราไม่รู้ทันความปรุงแต่งจิตจะหลงในความปรุงแต่งแล้วจิตเรามันจะยึดถือจิตขึ้นมาถ้ามีความปรุงแต่งเกิดขึ้นเรามีสติมีปัญญาจิตไม่เข้าไปยึดถือความปรุงแต่งจิตก็ไม่เข้าไปยึดถือจิตเมื่อก่อนเคยสงสัยภาวนาแล้วบางทีจิตก็ปล่อยวางจิตพอปล่อยวางจิตแล้วมันก็หยิบฉวยจิตขึ้นมาอีกก็ทำยังไงเนาะมันจะวางได้ถาวรนะใจมันก็ปรุงแต่งนะปรุงแต่งว่าทำไงจิตใจจะปล่อยวางได้ไม่ยึดถือกระทั่งจิตตัวเองทำยังไงนะมันก็ไม่วางนะค่อยๆเรียนค่อยๆรู้ไปจิตเราไม่เป็นกลางนะจิตเราอยากพ้นจากความปรุงแต่งจิตเราอยากพ้นจากจิตอยากปล่อยวางจิตที่จริงเราปล่อยวางจิตไม่ได้เพราะเราหลงในความปรุงแต่งถ้าเราไม่หลงในความปรุงแต่งจิตจะปล่อยวางจิตตรงนี้ไม่ได้พูดเอาเองนะมันอยู่ในปฏิจจสมุปบาทแต่ไม่ภาวนาก็ไม่เข้าใจนะภพเป็นปัจจัยให้เกิดชาติเนี่ยตำราว่าอย่างนี้เราก็นึกไม่ออกมันเป็นยังไงภพก็คือความปรุงแต่งของจิตนั่นแหละทันทีที่เกิดความปรุงแต่งก็เกิดชาติคือการที่จิตหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจโดยเฉพาะการหยิบฉวยจิตขึ้นมานะมันได้จิตมาแล้วทันทีที่มันไปหยิบฉวยจิตขึ้นมามีชาติแล้วมีอะไรต่อไปมีทุกข์นี่คือปฏิจจสมุปบาทนะแต่เราไม่ได้เรียนแบบปริยัติก็จะไปท่องภพเป็นยังไงภพมีกี่อย่างนะมีกามภพรูปภพอรูปภพนะชาติคืออะไรชาติคือความได้มาซึ่งอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจทุกข์คืออะไรความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากจากสิ่งที่รักการประสบกับสิ่งที่ไม่รักนะปรารถนาแล้วไม่สมปรารถนาความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจนี่คือทุกข์นี่เรียนอย่างปริยัตินะเรียนแล้วก็ไม่รู้จะไปทำยังไงคลำยังไงก็คลำไม่ถูกหรอกถ้าเรียนอย่างการปฏิบัติเราก็รู้นะภพมันคืออะไรภพมันคือความปรุงแต่งของจิตนะตัวเนี้ยถ้าปริยัติก็จะเรียกว่ากรรมภพจิตมันทำงานจิตมันปรุงขึ้นมาทันทีที่จิตมันปรุงขึ้นมานะจิตมันจะหยิบฉวยจิตทันทีเลยอันนี้ถ้าไม่ภาวนาเราจะไม่เห็นหรอกว่าการได้มาซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือการได้มาซึ่งจิตนะมันเป็นยังไงมันคือการที่จิตตะครุบเอาจิตขึ้นมาแล้วทันทีที่มันหยิบฉวยจิตขึ้นมาความทุกข์ก็เกิดทันทีเลยทำไมความทุกข์ถึงเกิดทันทีก็จิตนั่นแหละคือตัวทุกข์ก็ไปหยิบมันขึ้นมามันก็ทุกข์สินะเนี่ยเราภาวนานะเราถึงจะเห็นปฏิจจสมุปบาทไม่ใช่เรื่องพูดเล่นๆแต่ละอันแต่ละวงธรรมมีสภาวะทั้งสิ้นเราค่อยๆเรียนค่อยๆสังเกตไปเบื้องต้นช่วงง่ายๆนะก็คือตรงที่มีผัสสะคือมีตามีรูปมีความรับรู้ทางตาเนี่ยมีองค์ประกอบ3อย่างเรียกว่าผัสสะคือการกระทบอารมณ์จะกระทบอารมณ์ได้ก็ต้องมีอายตนะภายนอกคือสิ่งที่ถูกกระทบตัวที่ไปกระทบนะก็อายตนะภายในตัวที่รับรู้การกระทบรับรู้อารมณ์นะคือตัวจิตมี3อันประกอบกันนะก็เรียกผัสสะพอมีการกระทบอารมณ์นะเราจะเห็นว่ามันจะเกิด
เวทนาขึ้นสังเกตไหมสุขทุกข์มันก็ตามหลังการกระทบอารมณ์มาอย่างเรามองเห็นสิ่งนี้แหมมันชอบใจนะมันก็มีความสุขขึ้นมาเราได้ยินเรื่องนี้ไม่พอใจมันก็มีความทุกข์ขึ้นมานี่พูดแบบหยาบนะถ้าพูดละเอียดมันละเอียดกว่านี้อีกเยอะเลยพูดอย่างหยาบก็คือตาไปเห็นสิ่งที่ชอบใจเห็นไหมก็เกิดความสุขหูได้ยินเสียงที่ไม่ชอบใจก็เกิดความทุกข์เนี่ยผัสสะทำให้เกิดเวทนาในความจริงละเอียดกว่านั้นเยอะเลยขณะที่ตาเห็นรูปจิตไม่มีสุขมีทุกข์นะขณะที่เห็นจริงๆจิตจะเป็นอุเบกขาขณะที่หูได้ยินเสียงก็สักแต่ได้ยินยังไม่ได้แปลความหมายนะจิตยังเป็นอุเบกขาขณะที่จมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสนะจิตก็ยังเป็นอุเบกขาอยู่ตรงที่กายกระทบสัมผัสเนี่ยเกิดสุขเกิดทุกข์ที่กายนะแต่ยังไม่ได้เกิดสุขเกิดทุกข์ที่จิตนะมีขั้นตอนของมันอีกเนี่ยก่อนที่จะเกิดเวทนาขึ้นเห็นไหมมีกระบวนการนะแต่พระพุทธเจ้าแสดงปฏิจจสมุปบาทเอาไว้อย่างย่อๆแสดงละเอียดเกินไปเรียนยากแล้วมันเกินความจำเป็นนะงั้นท่านก็สอนแบบย่อๆง่ายๆแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้สั้นอย่างนั้นหรอกนะกระบวนการแต่ละตัวมีสภาวะรองรับทั้งหมดอ่ะไม่ใช่เรื่องคิดเอาอย่างพวกที่เรียนมากๆนะก็คิดว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้นะเพราะท่านคิดปฏิจจสมุปบาทถ้าคิดเอายังไม่ใช่ของจริงท่านเห็นนะชาติทุกข์มีเพราะมีชาตินะชาติมีเพราะมีภพนะภพมีเพราะมีอุปาทานอุปาทานมีเพราะมีตัณหาตัณหามีเพราะมีเวทนามีเวทนาเวทนามีเพราะมีผัสสะเนี่ยท่านจะเห็นท่านเห็นไม่ใช่คิดนะไม่ใช่ว่าบารมีมากแล้วคิดเอาแล้วได้พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้นนะท่านบอกว่าปฏิจจสมุปบาทนะไม่ใช่ท่านบอกว่าสติปัฏฐานนะเป็นทางสายเดียวเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นเพราะฉะนั้นท่านก็เดินในสติปัฏฐานนะนี่เราค่อยๆเรียนนะสังเกตไปเอาแบบง่ายๆก็คือเวลาตาหูจมูกลิ้นกายใจเรากระทบอารมณ์ความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์เกิดขึ้นที่ร่างกายก็มีนะถ้ามันกระทบทางกายแต่ถ้ากระทบทางตาหูจมูกลิ้นนะมันไม่มีสุขทุกข์ที่ตาหูจมูกลิ้นนะมันจะส่งสัญญาณมันมีการส่งสัญญาณนะพอกระทบทางตาเนี้ยกระทบปุ๊บในขณะนั้นจิตยังเป็นอุเบกขาอยู่มันจะส่งสัญญาณเข้ามาที่จิตใจเรานะแล้วก็มีการแปลความหมายสัญญาณภาพอันนั้นนะสัญญาณภาพเวลาส่งเข้ามาที่ใจเราเป็นภาพไหมไม่ถามดีกว่าละเอียดไปนะมันส่งสัญญาณเข้ามาที่ใจเราอย่างอินเทอร์เน็ตมันส่งรูปมามันส่งมาเป็นรูปไหมนะมันมามีการประมวลผลนะจิตนี้ก็เหมือนกันนะมันส่งสัญญาณเข้ามาแล้วไม่มีการประมวลผลมีการแปลความหมายนะจิตมันทำงานอย่างนี้เพราะงั้นอย่างเทวดาเทวดาเขาจะคุยกับเราหรือผีจะคุยกับเราเนี่ยคนหลายประเทศนะเทวดาไม่ใช่มีแต่คนไทยเมื่อไหร่ล่ะเขาพูดภาษาของเขานะแต่ว่าสัญญาณคลื่นของจิตนะที่ส่งสัญญาณที่เขาพูดออกมามากระทบกับจิตเราแล้วจิตเราเนี้ยแปลงสัญญาณนี้ออกมาเป็นภาษาของเรานะเพราะฉะนั้นเวลาพูดกับโอปปาติกาเราก็พูดภาษาไทยละเขาก็พูดภาษาของเขาเรารู้เรื่องจิตมันจูนได้มันมีเครื่องแปลเพราะฉะนั้นเวลาตาหูจมูกลิ้นกายกระทบอารมณ์นะจะส่งสัญญาณเข้ามาที่จิตอีกทีหนึ่งถ้าตาหูจมูกลิ้นกระทบเนี่ยขณะที่กระทบเนี่ยจิตเป็นอุเบกขาแล้วส่งสัญญาณเข้ามาเกิดการแปลความหมายนะพอแปลความหมายคราวนี้ก็จะเกิด
สุขเกิดทุกข์เกิดกุศลอกุศลขึ้นที่จิตเรานะส่วนบางทีการกระทบที่ร่างกายเนี่ยร่างกายมีสุขมีทุกข์นะแล้วก็ส่งสัญญาณเข้ามาที่ใจก็แปลความหมายต่อไปอีกอุ้ยกูเจ็บนะนี่แปลอย่างนี้นะกูเจ็บขึ้นมาจิตใจหงุดหงิดเลยโทสะแทรกเลยเนี่ยกระบวนการที่มันทำงานนะดูจากของจริงนะไม่ใช่ไปท่องตำราแล้วก็ไม่รู้จักของจริงสู้กิเลสไม่ได้หรอกเมื่อวันพฤหัสหลวงพ่อไปงานศพคนรู้จักกันนะรุ่นพี่ที่ทำงานเก่าเคยมีอุปการะคุณเคยเลี้ยงข้าวหลวงพ่อ2-3 ครั้งเขาตายเขาก็ไปงานศพเขาก็ไปเจอพี่อีกคนหนึ่งเขาไปเรียนอภิธรรมมาแต่คนนี้ฉลาดเขาบอกเขาไปเรียนอภิธรรมมานะกำลังจะได้ปริญญาแล้วได้ประกาศนียบัตรแล้วจบแต่เขารู้ว่านี่คือแผนที่เขายังปฏิบัติไม่เป็นเขายังละกิเลสไม่ได้นะอย่างนี้ฉลาดนะปริยัติก็เรียนก็เป็นแค่แผนที่หรอกก็ลงมือปฏิบัติจริงๆดูของจริงปฏิบัติต้องดูของจริงไม่ใช่คิดเอานะดูของจริงเวลาตาเห็นรูปเห็นไหมมันมีการแปลความหมายเฮ้ยนี่หมาขี้เลื้อนกำลังวิ่งเข้ามาเนี่ยจิตก็เกิดปรุงแต่งเกิดขยักขยงนะจิตขยักขยงปุ๊บรู้สึกไหมมันจะดึงเข้ามาหาตัวเองทันทีเลยนะมันหวงแหนมันกลัวหมามาสีเราหรือเห็นหมาบ้าวิ่งมาจิตมันกลัวมันจะมากัดเอานะตรงนั้นนะรู้สึกไหมมันมีเราแล้วนะมันมีชาติเกิดขึ้นแล้วมันหยิบฉวยเอาร่างกายเนี้ยมาเป็นตัวกูของกูแล้วนะเพราะว่าชาติก็คือการหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจนะเนี่ยพอเห็นหมาบ้ามาใจกลัวนะตรงนั้นความปรุงแต่งเกิดปุ๊บนี่ร่างกายของกูเดี๋ยวถูกหมากัดนะเนี่ยกระบวนการที่มันทำงานนะนี่ค่อยภาวนาเรื่อยๆแล้วเราจะพบว่าเราไม่ได้ละความเป็นตัวตนนะความเป็นตัวตนไม่เคยมีหรอกจิตเราปรุงขึ้นมาเป็นคราวๆตรงที่เราไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจไปหยิบร่างกายขึ้นมาก็กายของกูนี่ตาของกูหูของกูจมูกลิ้นของกูตัวที่แสบที่สุดนะละยากที่สุดคือใจของกูจิตของกูภาวนานะก็ค่อยรู้ทันไปเรื่อยเห็นกระบวนการไปเห็นอย่างย่อๆก่อนนะแล้วต่อไปมันเห็นละเอียดลึกซึ้งประณีตเป็นลำดับไปเห็นย่อๆก็คือเฮ้ยพอตาเราเห็นเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นที่จิตนี่ย่อที่สุดแล้วนะตาเราเห็นผู้หญิงสวยเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นที่จิตจิตชอบจริงๆก่อนจะมาถึงตรงนี้ผ่านกระบวนการตั้งเยอะแยะที่เล่าให้ฟังนะเห็นศัตรูนะจิตก็โกรธขึ้นมาเห็นไหมตาเห็นรูปมีความเปลี่ยนแปลงที่จิตรู้ทันเห็นรูปที่ถูกใจจิตพอใจเห็นรูปที่ไม่พอใจจิตไม่ชอบใจจิตมีโทสะเมื่อเวลาที่ตาเห็นรูปเกิดความเปลี่ยนแปลงที่จิตให้มีสติรู้ทันนะหูได้ยินเสียงเกิดความเปลี่ยนแปลงที่จิตให้มีสติรู้ทันมันก็เกิดอะไรที่จิตนะเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดกุศลเกิดอกุศลคอยรู้อย่างนี้นะได้ยินเสียงเพลงนี้เพลงนี้เพราะมากได้ยินแล้วมีความสุขรู้ว่ามีความสุขไม่ใช่รู้ว่านักร้องชื่ออะไรนะเนี่ยมีความสุขรู้ว่ามีความสุขเพลงเนี้ยเคยชอบเคยฟังกับแฟนเราแต่แฟนเราตอนนี้ทิ้งเราไปแล้วพอได้ยินแล้วเศร้าเลยเนี่ยเพลงเดิมนะครั้งหนึ่งฟังแล้วมีความสุขครั้งหลังนี่ฟังแล้วเศร้าเลยพวกอกหักชอบฟังเพลงเศร้าๆรู้สึกไหมเศร้าอย่างเดียวยังไม่พอนะยังขยายความเศร้าให้มันยืดเยื้อออกไปอีกรู้สึกแสบๆเจ็บๆอยู่แล้วสะใจตัวเองนะอย่างนี้เรียกว่ามาโซคิสสะใจเจ็บแล้วเจ็บแล้วสะใจเนี่ยอ่านจิตตัวเองไปเรื่อยๆนะ
ตาเห็นรูปเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นที่จิตให้มีสติรู้ทันหูได้ยินเสียงเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นที่จิตให้มีสติรู้ทันจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นที่จิตให้มีสติรู้ทันใจกระทบอารมณ์นะกระทบธรรมารมณ์อย่างใจเราคิดขึ้นมาอยู่ๆมันคิดขึ้นมานะแต่ก่อนที่มันจะคิดรู้เรื่องนะมันก็มีกระบวนการเยอะแยะนะก่อนที่จะคิดแล้วรู้ว่าคิดเรื่องอะไรอะแต่เอาย่อๆพอใจเราคิดใช่ไหมคิดเรื่องนี้มีความสุขขึ้นมาอย่างเงี้ยคิดเรื่องนี้มีความทุกข์คิดเรื่องนี้จิตเป็นกุศลคิดเรื่องนี้จิตเป็นอกุศลโลภโกรธหลงนะมันจะเกิดอะไรก็ไม่สำคัญหรอกสำคัญที่ว่ามันเกิดอะไรแล้วเรารู้นะเพราะฉะนั้นใจกระทบธรรมารมณ์เกิดความเปลี่ยนแปลงที่จิตมีสติรู้ทันจับหลักตัวนี้ให้แม่นๆตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์นะคือกระทบรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์คืออารมณ์ที่รู้ด้วยใจเมื่อตากระทบนะตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์แล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงใดๆขึ้นที่จิตให้มีสติรู้ทันนั่นแหละความปรุงแต่งมันเกิดขึ้นแล้วมันจะเริ่มดิ้นรนปรุงแต่งไปให้เรารู้ทันนะถ้ารู้ไม่ทันเนี่ยจิตจะหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมามันหยิบทีละอันน่ะมันไม่ได้หยิบทีละ6 อันหรอกมันไม่ได้มี6 มือนะถ้าหยิบตัวไหนขึ้นมาตัวนั้นก็เป็นเราส่วนใหญ่ก็คือกายกับใจที่จะมองได้แล้วนี่ตัวกูจิตใจก็คือกูเหมือนกันรู้สึกไหมเรามีกู2 ตัวซ้อนกันอยู่นี่กูข้างนอกใช่ไหมจิตใจเราเป็นกูข้างในอันนี้เกิดจากจิตเข้าไปหยิบฉวยนะตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาทั้งสิ้นเลยหยิบฉวยขึ้นมาได้เพราะว่ามีความปรุงแต่งเกิดขึ้นนะแล้วเราไม่รู้ทันเราก็เลยหลงกลไปคว้าเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาแต่ภาวนานานนะกว่าจะเห็นการหยิบฉวยอายตนะขึ้นมาได้เมื่อการจะเห็นชาติไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะไม่ใช่โมเมเฮ้ยตอนนี้เป็นภพมนุษย์นะมีชาติมีตาหูจมูกลิ้นกายใจพูดง่ายอ่ะแต่เห็นไหมมันไม่เห็นอ่ะไม่เห็นล้างกิเลสไม่ได้เพราะงั้นต่อไปนี้พยายามฝึกนะตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงใดๆที่จิตให้มีสติรู้ทันไว้รู้ไปทุกวันน่ะหัดแรกๆก็นานๆจะรู้นะไม่ค่อยรู้เร็วหรอกแต่หัดรู้บ่อยๆกระทบแล้วรู้กระทบแล้วรู้บ่อยๆต่อไปไม่เจตนาจะรู้ก็รู้ได้เองนะจิตมันจะเร็วมากเลยสติมันไวนะทีแรกกระทบไปตั้งนานนะอย่างเห็นสาวสวยเดินมานะโอ้ยชอบจังเลยมัวแต่ดูสาวเนี่ยตั้งนานนะถ้าเป็นคนที่ไม่เคยปฏิบัติมันก็ดูแต่สาวแหละนะแล้วก็เกิดอยากได้เกิดอะไรต่ออะไรวุ่นวายมากมายนะก็ทะเลาะกับคนอื่นว่าแย่งกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างแต่ก่อนหลวงพ่อบวชมันมีสาวลำวงหลวงพ่อไม่เคยไปลำวงนะเพราะไม่ชอบหรอกแต่รู้ว่ามันมีสาวลำวงเดี๋ยวนี้มีหรือเปล่าไม่รู้นะเมื่อก่อนตามงานวัดนะจะมีสาวลำวงทำไมไปลำในวัดวะนะวัดความผิดของวัดแหละดันไปให้เขาลำในวัดนะแล้วมันก็จะต้องมีการตีกันในวัดแย่งสาวลำวงนะทำไมมันต้องแย่งกันเพราะมันไม่เห็นจิตตัวเองนะถ้ามันเห็นจิตตัวเองนะเห็นผู้หญิงคนนี้ชอบรู้ว่าชอบจบแล้วนะไม่ไปเป็นหมาบ้าไล่กัดกับใครเขาหรอกนะเคยเห็นหมาตัวผู้ไหมมันกัดแย่งตัวเมียเคยเห็นไหมนั่นมันไม่มีสตินะมันอ่านจิตตัวเองไม่ออกไม่อย่าทำแบบนั้นนะทำให้มันสูงกว่านั้นนั้นตาเห็นรูปจิตเราเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดกุศลเกิดอกุศลรู้ทันถ้ารู้ไม่ทันไอ้สิ่งเหล่านี้คือความปรุงแต่งนั้นมันจะครอบงำจิตใจเราถ้าถูกครอบงำเมื่อไหร่นะมันก็มีตัวกูขึ้นมาทันทีเลยทั้งที่เราไม่ต้องไปละตัวกูนะเราละความโง่ของเราเท่านั้นเองมันไม่มีตัวกูให้ละหรอก
ตาเห็นรูปจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบอารมณ์ทางใจเกิดความเปลี่ยนแปลงใดๆที่จิตให้มีสติรู้ทันฝึกอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกไปหัดทีแรกก็นานๆจะรู้ได้ทีหนึ่งนะหัดไปเรื่อยๆก็รู้ได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นต่อไปความไหวตัวของจิตนิดเดียวก็เห็นแล้วเมื่อเช้าก็มีทิศ2 คนมาส่งกันบ้านนะพวกทิศคือไม่ใช่ทิศวัดอื่นนะหมายถึงพวกที่เคยเรียนเคยบวชที่เนี้ยหลวงพ่อไม่มีเวลาช่วงอื่นนะก่อนหลวงพ่อจะฉันข้าวในช่วงพระอาจารย์ตักข้าวให้หลวงพ่อมีเวลาอยู่สัก20 นาทีหลวงพ่อก็ให้พวกที่เคยเรียนกับหลวงพ่อนะมาส่งกันบ้านเมื่อเช้าก็มีคนหนึ่งนะบอกเขาเห็นเนี่ยในอกของเขาเนี่ยมันไหวอยู่ตลอดเวลานะแล้วก็มีตัณหาเสียดแทงพุ่งขึ้นมาอะไรเนี่ยเห็นความไหวมันเห็นแต่ทุกข์อ่ะทำยังไงดีนะไหวๆอย่างนี้ก็คือสังขารคือความปรุงคือภพนะแล้วแต่จะเรียกชื่อภพนี้ไหววัฏฏะหมุนอยู่กลางอกนี่แหละเห็นแต่ทุกข์ทำยังไงจะพ้นมันไปได้สักทีเห็นไหมคำถามนี้สะท้อนอะไรรู้ไหมเห็นสภาวะที่ไหวๆเนี่ยโอ้เห็นทั้งวันทั้งคืนแล้วรำคาญเต็มทีทำยังไงจะพ้นมันไปได้สักทีประโยคนี้ก็บอกอยู่แล้วว่ามีโทสะเห็นไหมเพราะงั้นทำอะไรอ่ะมันไหวๆขึ้นมาจิตมีโทสะรู้ว่ามีโทสะนะแล้วถ้ามันเหนื่อยเห็นทั้งวันทั้งคืนแล้วมันเหนื่อยแล้วทำยังไงเหนื่อยแล้วก็พักสิวิธีพักของนักปฏิบัติก็คือทำสมาธิทำความสงบเข้ามาเพราะฉะนั้นไม่ใช่พวกเราไม่รู้นะอย่างทิศเนี่ยเขาก็รู้ไหวๆแล้วมันทุกข์นะแต่มันคล้ายๆผงเข้าตาโทสะเกิดแล้วไม่เห็นว่ามีโทสะอะไรเงี้ยหรือรู้หลักที่หลวงพ่อสอนว่าถ้าจิตมันเหนื่อยก็ให้ทำความสงบเข้ามาพอเผชิญหน้ากับปัญหาที่จริงๆนะมันลืมตำรานะเพราะมันจะต้องคลำอย่างนู้นคลำอย่างนี้ลองผิดลองถูกเป็นทุกคนหลวงพ่อก็เป็นแต่ก่อนเนี้ยแทนที่จะรู้ซื่อๆครูบาอาจารย์บอกรู้ซื่อๆเรารู้ไม่ซื่อสักทีเลยเพราะมันรู้ซื่อๆไม่ได้มันทนไม่ได้นี่คนที่1นะจิตมันปรุงเห็นไหมแล้วโอ้ยมันทุกข์ทั้งนั้นเลยนะทำยังไงจะพ้นมันไปได้นะมีโทสะแล้วไม่เห็นนะแล้วมันเหนื่อยเต็มทีแล้วทำไงควรจะทำสมถะแล้วไม่ทำนะนี่คำตอบเห็นไหมไม่ยากหรอกเพราะงั้นถ้าภาวนาจริงๆแล้วหัดสังเกตตัวเองจริงๆรู้ทันกิเลสรู้ทันความปรุงแต่งของตัวเองจริงๆแทบจะไม่ต้องถามครูบาอาจารย์พวกถามมากเมื่อเช้าหลวงพ่อเจอนะบอกว่านี่คนส่งกันบ้านเยอะส่งซ้ำๆมันไม่ค่อยทำส่งไว้งั้นถึงเดือนก็มาส่งอีกแล้วก็ยังมีหน้ามาบอกนะว่ายังไม่ได้ทำเลยของเก่าหลวงพ่อก็เลยบอกว่าไล่ไปเลยเกะกะถ้ายังไม่ทำก็ไม่ต้องมาส่งไม่มีการบ้านแล้วจะมาส่งอะไรเอาการบ้านเก่ามาส่งเนี่ยเสียเวลาเพราะฉะนั้นเราพยายามฝึกตัวเองนะฝึกไปนี่ทิศอีกคนหนึ่งนะมี2 คนนะคนหนึ่งมองไม่ออกว่าจะทำยังไงดีทั้งที่รู้ตำราอีกคนหนึ่งภาวนาเฉียบมากเลยนะจิตนะตั้งมั่นเด่นดวงดีไม่ต้องประคองไม่ต้องรักษาจิตนะส่งตัวขันธ์แตกกระจายออกไปหมดแล้วก็เห็นแต่สภาวะทั้งหลายนะผ่านมาผ่านไปผ่านมาผ่านไปจิตรู้สึกว่าหาสาระแก่นสารอะไรไม่ได้เลยมีแต่ทุกข์มีแต่โทษน่าเบื่อเนี่ยนะใจมันเบื่อใจมันเบื่อหน่ายใจมันห่อเหี่ยวแบบไม่มีอะไรที่เร้าใจให้น่าสนใจเลยหลวงพ่อบอกว่าภาวนาดีนะมันถึงมาเห็นตรงนี้ตรงที่เห็นว่าสภาวะทุกสิ่งทุกอย่างนะเอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยไม่ได้
บกพร่องมันก็เป็นญาณอันหนึ่งนะอะไรอาทินาวญาณนะเห็นมันน่าเบื่ออันนั้นชื่อนิพพิทายานเห็นว่ามันเป็นที่พึ่งอาศัยไม่ได้มันไม่มีความปลอดภัยเลยในสังสารวัฏเนี้ยนะอันนั้นเรียกว่าพยตูปทานญาณนะญาณสามตัวเนี้ยเกิดจากการทำวิปัสสนาที่ถูกต้องนะดูไปเรื่อยดูไปเรื่อยแล้วไม่ใช่เกิดวิปัสสนูช่วงหนึ่งเพิ่มสมาธิเข้าไปแล้วจิตจะก้าวมาสู่ตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นภาวนาแล้วบางทีโลกนี้แห้งแล้งเลยจืดสนิทเลยนะเมื่อก่อนหลวงพ่อเป็นนะอยู่ช่วงหนึ่งโอ้โลกนี้จืดสนิทเลยนะไม่มีอะไรเลยแห้งแล้งนะรู้สึกว่าเอาอะไรเป็นที่พึ่งที่อาศัยไม่ได้เลยจิตอยากจะพ้นจากตรงนี้ไปแล้วก็พ้นไม่ได้มันคล้ายๆเราเห็นแล้วนะจิตใจเราเนี่ยมันมีแต่ทุกข์นะมีแต่ของน่าเบื่อเราอยากจะพ้นไปมันพ้นไม่ได้ร่างกายนี้ก็มีแต่ทุกข์มีแต่ความน่าเบื่ออยากพ้นจากกายมันก็ยังพ้นไม่ได้เพราะเรายังมีขันธ์อยู่เนี่ยมันเป็นกระบวนการพัฒนาการทางปัญญานะเห็นแล้วจะทำไงดีเห็นไหมใจกำลังดิ้นคลุกคลักทำยังไงจะพ้นจากไอ้โลกอย่างนี้นะไอ้นั้นอยากพ้นออกไปนะเป็นญาณอีกตัวหนึ่งนะจำชื่อไม่ได้เมื่อกี้จำได้ตอนนี้ลืมแล้วช่างมันนะอยากพ้นออกไปก็หาทางทำยังไงจะพ้นทำยังไงจะพ้นทำยังไงจะพ้นในหัวสมองเต็มไปด้วยคำว่าจะทำยังไงจะทำยังไงจะทำยังไงแล้วทำอะไรก็ไม่พ้นหรอกนะเพราะอะไรจะพ้นอะไรกับกายอ่ะก็กายนี้ยังไงก็อยู่จะพ้นไงกับจิตล่ะนะเข้าฌานไปอยู่ในพรหมโลกให้จิตมันก็ยังไปอยู่ด้วยนะมันพ้นไม่ได้นะแล้วสติปัญญาแก่รอบขึ้นนะใจค่อยยอมรับความจริงได้มันมีเหตุมันก็มีมันหมดเหตุมันก็ดับเนี่ยมันเห็นไตรลักษณ์นะสิ่งทั้งหลายมีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้นะเห็นซ้ำๆนะใจก็ปล่อยวางนี่เห็นไหมพวกทิศที่มาเรียนพวกนี้เรียนเป็นปีๆนะหลายปีแล้วกว่าจะก้าวมาถึงจุดนี้แล้วมีเด็กอีกคนหนึ่งทิศอีกคนหนึ่งมานั่งปรับกล้องอยู่นี่แหละปรับแล้วปรับอีกปรับแล้วปรับอีกอยู่นั่นนะอันนี้จิตตั้งมั่นเด่นดวงอยู่โดยไม่ต้องรักษาแล้วตัวอย่างของคนซึ่งภาวนาแล้วมีผลนะพวกนี้ยังไม่ถึงมรรคผลหรอกนะแต่ก้าวไปในเส้นทางของวิปัสสนาญาณเข้มแข็งนะบางคนเนี่ยนะถึงขนาดว่าจิตมันเป็นกลางแล้วเป็นกลางต่อสุขต่อทุกข์ต่อดีต่อชั่วมันเดินวิปัสสนาเต็มที่มันผ่านให้วิบากสามตัวนั้นมาตัววุ่นวายสามตัวนั้นมาเนี่ยทำไมเขามาได้เขาอดทนนะฟังแล้วทำไม่ใช่ฟังแล้วก็อีกเดือนหนึ่งมาฟังอีกเดือนหน้าก็มาฟังอีกแล้วก็ไม่เอาไปทำแล้วมันจะดีได้ยังไงงั้นธรรมะนะทอธงรอเรือสองตัวมอม้าธรรมะกับทอทหารสระอัมต้องทำนะออกเสียงเดียวกันนะทำคนไทยออกเสียงเดียวกันนะแต่แขกออกเสียงไม่เหมือนกันนะตัวทอธงกับทอทหารเสียงไม่เหมือนกันหรอกแต่เราออกเสียงอย่างแขกไม่ได้นะเพราะงั้นธรรมะนะฟังแล้วต้องทำถ้าไม่ทำไม่มีวันเข้าใจหรอกเหมือนพี่คนที่หลวงพ่อเล่านะเขาบอกเขาเรียนปริยัติจบแล้วแต่เขารู้ว่านี่คือแผนที่เขายังไม่ได้ลงมือปฏิบัติเลยเขาถามว่าจะลงมือปฏิบัติยังไงจะปฏิบัติได้จิตเธอต้องตั้งมั่นไม่งั้นเดินปัญญาไม่ได้นะเรียนมาแล้วเนี่ยสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาแม้ท่องได้แต่สัมมาสมาธิเป็นยังไงไม่รู้เนี่ยแล้วมันจะได้มรรคผลอะไรรู้ชื่อสภาวะนะแต่ละตัวรู้หมดเลยนะมีอะไรเป็นปัจจัยชนิดไหนนะในปัจจัยทั้งหมดนะจะเป็นตัวไหนรู้หมดเลยนะ
สภาวะหนึ่งนะมีปัจจัยหลายตัวนะใช่ปัจจัยตัวเดียวส่งมารู้หมดแต่ไม่เคยเห็นสักตัวเรียกว่ามีแผนที่แต่เดินไม่เป็นนะเดินทางไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องทำสรุปวันนี้ที่สอนก็คือฟังธรรมะแล้วต้องเอาไปปฏิบัติเอาปฏิบัติอย่างง่ายที่สุดก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นที่จิตให้มีสติรู้ทันไว้ตาเห็นรูปจิตเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดกุศลอกุศลรู้ทันหูได้ยินเสียงไม่ใช่หมดแต่ได้ยินเสียงหูได้ยินเสียงแล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงที่จิตเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดกุศลอกุศลให้มีสติรู้ทันจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสจิตใจเกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดกุศลอกุศลให้มีสติรู้ทันจิตกระทบความคิดธรรมารมณ์ที่เรารู้จักส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่จิตมันคิดเอานะพอจิตกระทบธรรมารมณ์เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นที่จิตอย่างเราคิดถึงคนนี้ขึ้นมาโทสะเกิดเราคิดถึงคนนี้ขึ้นมาราคะเกิดเนี่ยคิดถึงสิ่งนี้มีความสุขคิดถึงสิ่งนี้มีความทุกข์นะพอใจเรากระทบความคิดเกิดความเปลี่ยนแปลงที่จิตนะเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดกุศลเกิดอกุศลให้มีสติรู้ทันไปทำเท่านี้แหละนะไปทำแค่นี้จำได้ไหมที่สอนเยอะแยะนะสรุปออกมาสอนตรงนี้นะให้ทำตรงนี้เวลาลงมือทำก็คือเวลาตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่จิตใจตัวเองให้รู้ทันถ้ารู้ไม่ทันจิตจะเข้าไปยึดถือแล้วความทุกข์มันจะเกิดทางใจนะอันนั้นไม่ต้องคิดถึงเดี๋ยววันหลังก็เข้าใจเองปฏิจจสมุปบาทนี้ลึกซึ้งนักนะเราภาวนาแล้วเราจะอัศจรรย์ในปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะอัศจรรย์จริงๆเลยว่าท่านค้นมาได้ยังไงเนาะมันลึกเหลือเกินประณีตเหลือเกินแต่เราทำเริ่มต้นอย่างที่หลวงพ่อบอกนะวันหนึ่งเราจะแจ้งรู้แจ้งแทงตลอดปฏิจจสมุปบาทได้ล้างอวิชชาได้อาสวะก็ห่อหุ้มจิตไม่ได้ชีวิตก็เข้าถึงความสงบสุขที่แท้จริงโลกนี้ว่างขันธ์ห้าก็ว่างนะจิตก็ว่างมันไม่มีที่ตั้งของความทุกข์ในว่างมันเป็นความบรมสุขเพราะไร้เครื่องเสียดแทงสุขในโลกมีความเสียดแทงแทรกอยู่เสมอนะมีโอกาสได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วอย่าขี้เกียจนะอย่าเอาแต่ฟังลงมือทำให้ได้ถ้าหลวงพ่อนิสัยเหมือนพวกเราส่วนใหญ่นะป่านนี้หลวงพ่อก็ไม่ได้เรื่องเหมือนเดิมหลวงพ่อฟังหลวงปู่ดูลท่านบอกว่าอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองอ่านจิตตนเองก็คือสิ่งที่หลวงพ่อบอกเรานี้แหละตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงที่จิตมีสติรู้ทันไปใช้เวลาไม่มากนะที่จะเข้าใจจิตใจตัวเองวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะเบอร์หนึ่งดูการทำงานของขันธ์ห้าดูการกระทบของรูปทำให้เกิดสัญญาเวทนาสังขารวิญญาณรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนเกิดเป็นตัวเราขึ้นมาขอโอกาสภาวนาให้หลวงปู่ดูครับเอาทำไปเลยเบอร์สองเบอร์หนึ่งทำไปก่อนเอาเบอร์สองปฏิบัติในรูปแบบโดยนั่งสมาธิและเดินจงกรมวันละ1 ชั่วโมงเวลานั่งสมาธิรู้สึกอึดอัดอยากสงบแต่ฟุ้งซ่านมากรู้สึกตัวได้มากกว่าเดินจงกรม
ระยะหลังเริ่มปฏิบัติในรูปแบบเป็นช่วงสั้นๆหลายๆช่วงแทนการนั่งยาวๆระหว่างวันรู้สึกตัวได้บ้างแต่ยังคงน้อยขอหลวงพ่อแนะนำการปฏิบัติค่ะก็ปฏิบัติได้ดีขึ้นแล้วนะค่อยๆสะสมไปอันนี้มันเป็นศิลปะเฉพาะตัวบางคนชอบนั่งสมาธิยาวๆแล้วดีเรานั่งยาวๆแล้วเราหลับนะเราก็ใจมันหลงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมีเวลา5 นาที10 นาทีเก็บไปเรื่อยๆนะเป็นเรื่องเฉพาะตัวหรอกอันนี้อะไรก็ได้ที่ทำแล้วสติเกิดเอาอันนั้นแหละนะที่ทำอยู่ดีนะเบอร์ 3เห็นร่างกายเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งแบบดูสารคดีพยายามแก้ตรงที่ทำจิตว่างและกดไม่ให้คิดให้ได้ดีขึ้นการฝึกแต่ละวันเจอภาวะต่างกันคิดนำบ้างดูกายบ้างยามปกติเห็นความคิดและอารมณ์เกิดเองไวขึ้นบางทีกายดึงให้เห็นจิตแบบอัตโนมัติเห็นความเฉยบ่อยขึ้นจนไม่แน่ใจว่ากดตัวเองให้นิ่งหรือเฉยจริงค่ะมันไม่ได้กดนะแต่ก่อนมันชอบน้อมเข้าหาความว่างๆก็ไม่ดีหรอกอันนั้นนะมันจะไม่เกิดปัญญาอะไรหรอกนะที่ทำอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าพัฒนาขึ้นนะแต่มันยังฟุ้งซ่านอยู่นะเพราะงั้นต้องทำความสงบเข้ามาเป็นระยะถ้าใจฟุ้งๆภาวนาไม่ได้ดีเบอร์ 1ตอนนี้ลองถอยจิตออกมาสิถอยออกมากลับมาอยู่กับโลกข้างนอกตอนที่เข้าไปข้างในนะช่วงแรกๆมันก็โอเคแต่พอนานๆนะมันบางทีมันเคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวแวบๆนะแต่ว่าไม่ห้ามมันเคลิ้มลงไปก็รู้นะแล้วตัวหนึ่งที่มันเด่นขึ้นมานะก็คือตัวตนนะตัวกูเก่งกูไม่ฟังใครอะไรพวกเนี้ยนะมันจะซ่อนอยู่ค่อยๆสังเกตเอาเราภาวนาเราเรียนรู้กิเลสตัวเองนะเราไม่ได้น้อมใจให้นิ่งๆว่างๆนะแต่ที่เข้าไปอย่างนี้ใช้ได้นะจิตมันเข้าไปข้างในบางจังหวะมันก็พักนิ่งๆอยู่บางจังหวะมันก็เดินปัญญานะแต่ว่าตอนที่ออกมาแล้วเนี่ยมีสติให้ต่อเนื่องเลยระหว่างที่อยู่ในสมาธิก็มีสติตอนถอยออกจากสมาธิก็มีสติอย่าให้ขาดช่วงนะอย่ารู้สึกไปเรื่อยๆตรงนี้เป็นการบังคับจิตนิดหนึ่งแล้วรู้สึกไหมจิตมันจะแข็งขึ้นมามันจะแน่นขึ้นมานิดหนึ่งนะจิตขนาดนี้มันเลยไม่ธรรมดานะถอยออกมาอยู่ระดับนี้นะอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ภาวนาไปอยู่ตรงเนี้ยแล้วเวลาจิตรวมเองไม่ต้องน้อมเข้าไปข้างในถ้าน้อมเข้าไปเดี๋ยวซึมนะมีสติอย่างนี้นะแล้วเวลาจิตรวมมันรวมเองแหละเบอร์ 4ปฏิบัติในรูปแบบโดยภาวนาพุทโธดูร่างกายหายใจเห็นความคิดเกิดดับสลับกันไปรู้สึกสุขและว่างไม่นานก็หายไปจากนั้นพิจารณากายเห็นกายกับจิตเป็นคนละส่วนกันระหว่างวันดูกายเคลื่อนไหวบางวันเห็นความสุขเกิดเองในใจและดับไปหลงคิดบ่อย
เห็นการเปลี่ยนของจิตเวลามีผัสสะกระทบ บางครั้งรู้สึกเหนื่อย ขอคำแนะนำครับที่พูดมาถูกหมดเลยนะแต่ตรงที่ว่าภาวนาแล้วเหนื่อยทำความสงบเข้ามาอย่าทิ้งสมถะนะสมถะจำเป็นนะถ้าเราทิ้งไปเดี๋ยววิปัสสนูเอาไปกินหมดนะส่วนที่เห็นอะไรต่ออะไรนั้นเห็นจริงๆเห็นถูกแล้วเบอร์ห้าไม่ต้องกังวลพอหลวงพ่อเรียกรู้สึกไหมจิตมันเตรียมต่อสู้เต็มที่แล้วนะมันรวบเข้ามาปุ๊บเข้ามาเลยจิตปกติดีอยู่แล้วนะธรรมดาที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะแต่ต้องจริงจังกว่านี้นิดนึงนะเบอร์ห้าว่าไปเบอร์ห้าในรูปแบบเดินจงกรม 30-60 นาทีดูกายเคลื่อนไหวดูจิตเผลอเพ่งระหว่างวันจะรู้ตอนตัวขยับและรู้เวทนาที่เกิดขึ้นเป็นคนรักสบายจึงฝึกดูเวทนาทางใจแต่ชินดูกายกับจิตเผลอเพ่งมากกว่าเดินจงกรมแล้วเพ่งเจ็บแน่นที่อกบ่อยๆอยากสลับไปนั่งสมาธิบ้างเพราะตอนนั่งสมาธิดูร่างกายหายใจรู้สึกเจ็บแน่นอกน้อยกว่าขอหลวงพ่อช่วยแนะนำค่ะไอ้ที่เจ็บแน่นนะเพราะว่าเราไปบังคับจิตตัวเองมันจะแน่นๆนะถ้าเรารู้เฉยๆไม่แน่นหรอกนะแล้วที่หลวงพ่อบอกว่ามันหย่อนไปมันหมายถึงใจมันติดความสุขเยอะไปนะมันรักสุขมากไปหน่อยต้องอดทนนะต้องเข้มแข็งนะเคลื่อนไหวไว้อย่ายอมแพ้ถ้าหลวงพ่อบอกไปนั่งเถอะนั่งนะแล้วใจเราแหมสบายนะมันสนองความรักสุขของเราของหนูเบอร์ห้านะมันเป็นโรคติดสุขนะต้องระวังตัวนี้ต้องเข้มแข็งหน่อยเข้มแข็งสู้เบอร์หนึ่งรู้สึกตัวไว้สติอ่อนไปใจมันเคลิ้มเข้าไปแล้วนะโมหะมันแทรกนะอย่างนั้นสมาธิอย่างนั้นไม่ดีโมหะแทรกเบอร์หนึ่งเบอร์หกภาวนาเพราะป่วยชีวิตประจำวันอยู่กับลมหายใจทำทานรักษาศีลดีขึ้นเพิ่งเข้าใจความรู้สึกตัวเห็นหลงคิดสลับรู้นั่งสมาธิชอบวิเคราะห์การคิดภาวนาฟุ้งซ่านรอดูสภาวะติดนิ่งไม่ใช่คนดีจริงแต่คิดแต่ติดดีมีมานะไม่ฟังใครมีความเข้าใจตัวเองและมีความสุขกับร่างกายมากขึ้นที่ทำมาเพื่อเตรียมความพร้อมตอนป่วยขอหลวงปู่เมตตาชี้แนะค่ะก็ดีแล้วนี่ที่ทำอยู่นะค่อยๆเรียนค่อยๆรู้ไปนะจิตมันก็พัฒนาขึ้นเยอะเวลาป่วยเวลาชีวิตมีปัญหานะการภาวนามันจะกระฉับกระเฉงดีกว่าตอนสบายซึ่งตอนสบายมันจะเพลินนะเพราะฉะนั้นความป่วยของเราเนี่ยมีคุณประโยชน์ทำให้เราขยันภาวนานะอย่าไปเกลียดมันนะอย่าไปเกลียดความเจ็บป่วยอย่าไปเกลียดร่างกายดูมันไปเรื่อยมันกำลังสอนความจริงให้เราเห็นในโลกนี้นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปนะมันกำลังสอนธรรมะเราอยู่นะจิตใจอย่าให้หดหู่ท้อแท้นะถึงจิตใจเราหดหู่ท้อแท้โรคภัยไข้เจ็บมันก็ไม่ได้หายนะเพราะงั้นถ้าร่างกายเจ็บป่วยนะจิตใจมีความสุขไว้นะมันก็จะป่วยที่ร่างกายจิตใจเราแข็งแรงบางทีหายป่วยนะบางคนหายป่วยได้เลยเบอร์ 7ตื่นเบอร์ 7ทำในรูปแบบทุกวันพอจะเห็นจิตได้บ้างว่าไม่เที่ยง
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายจากสิ่งที่มากระทบ ขี้หงุดหงิด ใจร้อน เห็นกายใจแยกกันได้ไม่บ่อย ยังติดอยู่ในระดับความคิด เพราะจิตไม่ตั้งมั่น กลัวภาวนาไม่ถูก ขอหลวงพ่อสั่งสอนค่ะไอ้ที่หลวงพ่อสอนวันนี้เอาไปทำนะตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงที่จิตนะรู้เรื่อยๆแต่ทุกวันแบ่งเวลาทำในรูปแบบไปด้วยนะเบอร์ 6นะภาวนาดีมากๆเลยนะไม่ต้องกังวลอะไรหรอกป่วยก็ป่วยไปเจ็บก็เจ็บไปตายก็ตายไปนะจิตเราไม่ได้เสียหายเลยร่างกายไม่มีอะไรนะร่างกายมันตัวทุกข์จิตที่ฝึกดีแล้วมันไม่เกี่ยวกับร่างกายหรอกนะร่างกายนี้แตกสลายสมมติว่ามันจะแตกสลายจิตเรายังมีกิเลสอยู่มันก็ไปสร้างร่างกายใหม่ได้นะแล้วจิตที่มันสะอาดหมดจดสวยงามอย่างนี้มันก็จะสร้างร่างกายที่ดีขึ้นมาร่างกายเจ็บป่วยนะเพราะวิบากนะมีกรรมเก่าก็เลยเจ็บป่วยอย่างนี้ไม่ต้องไปแก้กรรมเก่าเราภาวนาของเราให้ดีในปัจจุบันนะวันนี้หลวงพ่อยังเห็นแวบๆนะมีโยมคนหนึ่งเนี่ยวันนี้เห็นแกรู้นะว่าหลวงพ่อจะพูดถึงแกรีบชะโงกให้เห็นนะว่านั่งตรงนี้ค่ะนะเนี่ยเป็นมะเร็งนะหมอบอกว่าจะตายแล้วนี่อยู่มา10 กว่าปีจนหมอตายไปแล้วก็ไม่รู้ตัวแกยังอยู่เลยนะใจที่เข้มแข็งนะเบอร์ 8ปฏิบัติในรูปแบบสวดมนต์นั่งสมาธิและเดินจงกรมอย่างละ1 ชั่วโมงทำทุกวันต่อเนื่องในชีวิตประจำวันเมื่อก่อนหลงนานแต่ปัจจุบันหลงแล้วรู้ได้เร็วขึ้นอยากนั่งสมาธิได้นานขึ้นแต่ยังทำไม่ได้เวลานั่งสมาธิจะเกิดความรู้สึกตึกตักที่กลางอกพอออกจากสมาธิก็หายไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรครับเกิดอะไรกลางอกนะเกิดความรู้สึกตึกตักที่กลางอกมันธรรมดานะมันเป็นปกติอย่างทิศคนที่หลวงพ่อเล่าก็คล้ายๆอย่างนี้แหละนะสังขารมันปรุงขึ้นกลางอกนะวัฏฏะมันหมุนอยู่กลางอกมันธรรมดาจิตมันชอบเข้าสมาธินะเข้าสมาธิไม่เป็นไรแต่ต้องมีสติตลอดสายนะอย่าให้ขาดสติไปนะแล้วพอออกจากสมาธิเนี่ยดูลงในร่างกายเลยร่างกายมีแต่ของเป็นทุกข์ร่างกายมีแต่ของไม่เที่ยงเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูลงไปพิจารณาลงในร่างกายไปเลยนะเข้าสมาธิแล้วไม่ต้องไปค้นคว้าภายในนะในจิตไม่ต้องค้นคว้าตรงนั้นเพราะค้นคว้าเท่าไหร่มันไม่มีวันจบหรอกจิตสงบแล้วเนี่ยถอยออกมาพิจารณาร่างกายไปวันนี้หลวงพ่อเทศน์ให้ฟังเท่านี้นะเลิกเร็วนิดนึงวันนี้คอร์สจีนว่าจะถ่ายรูปอาจารย์หนีไปอินเดียแล้วเหลือแต่สมาชิกคอร์สเชิญกลับบ้าน